1 2 3โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาตัดแต่งสกินของ KAK Channel เรียก KAK Channel นี่สกินของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะวันนี้เราก็จะมาปรับแต่งให้มันดูสวยขึ้นกว่าเดิมเลยโอ้ไม่ใช่แล้วก่อนอื่นเริ่มจากตรงหัวเลยนะฮะแล้วก็จะมาปรับแต่งตรงนี้กันหัวเราหำนะคะก็เอาสีมันจะเด่นไหมเอาก็เอาสีตรงนี้เพื่อด้วยเด่นเปล่าก็น่าจะเด่นนะฮะก็ดีหน่อยนิดก็อย่างนี้เลยนะฮะก็อยากปรับแต่งนะฮะตรงนี้คือวัดตรงข้างล่างนี่เป็นอะไรไปเลยอย่างนี้นะก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะตรงเสื้อนี่ฮะก็เปลี่ยนสีหมดการปรับแต่งครั้งนี้มันจะเป็นการปรับแต่งครั้งที่ดีที่สุดในชีวิตเลยฮะแล้วเขาก็ถ้าเกิดเขาเข้ามาในคลิปนี้เขาก็ต้องอึ้งเลยฮะไม่ใช่ทำอย่างนี้ไปเลยใส่สีขาวไปส่วนเรื่องของสีส้มพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาทำก็อย่างนี้ทำอะไรอะไหนติดดอกไม้ทำเลยทำเลยไปตรงไหนเสียงเยอะหนูก็ไปก็อย่างนี้เอาสีขาวไปว้าวคุณน้ำควันเปลี่ยนเป็นสีขาวนะอันนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็รู้สึกว่าจะดีนะก็เท่ดีก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะฮะเป็นสีขาวขอตัดตรงแขนออกนะโอเคนะเราก็มาถึงขั้นตอนตรงนี้กันเลยนะฮะตรงนี้ก็เอาสีขาวทาไปเลยมั้งมันดีปะมันก็ดีไปอีกแบบนึงนะตรงนี้ก็ด้วยเอาสีขาวทาไปก็ตัวเท่อีกแบบนึงก็เอาสีแดงไปก็ดีฮะก็เท่ดีจากนั้นมันก็ถ้าอยากจะเซฟมันก็เซฟทูไฟล์ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดแล้วกดอันนี้ไปที่ es file explorer นะจากนั้นก็อันนี้เว็บคัดลอกก็ต่อคำนี้ไปที่เกมคำตัวมาแจ้งจากนั้นก็เข้ามาครับ PE กดวางไปเลยก็มันก็ขึ้นต่อเนื่องข้างบนนะเพลงที่เปิดไม่ต้องสนนะจากนั้นก็เข้ามาใน Minecraft ได้เลยเข้ามาใน Minecraft นะฮะคือสกินอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวจากนั้นก็ตรง Minecraft PE ก็เจอตรงนี้เป็นสกินของพี่แชมป์ KAK แล้วเราก็กดลองมาเล่นกันเลยนะ
ก็อย่างนี้ก็จะเป็นสีขาวแล้วนะก็บางครั้งก็อาจจะเอามาแจกนะสำหรับวันนี้ก็สัตว์ดีฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดี